วัสดีครับผมเพิร์ทครับรับบทพบเมฆในรักครูทั้งโลกเลยครับครับผมสวัสดีครับเซนต้าครับรับบทเป็นครูโซล่าในรักครูทั้งโลกครับสวัสดีครับเคครับรับบทเป็นครูจี้ครับสวัสดีค่ะแซมมี่ค่ะรับบทเป็นครูสดชื่นค่ะตื่นเต้นนะแบบสักทีแล้วกับ จริง ผลงานชิ้นนี้ตั้งแต่แบบเหน็ดเหนื่อยหน่วงหนักมาตลอดทั้งปี เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ หนักอยู่ หนักอยู่ ครั้งแรกแล้วที่จะได้ออกมาก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้น ใช่ครับ ที่อยากดูเหมือนกันครับ รู้สึกว่าน่าจะคุ้มค่ากับ2ปีที่เกือบ2ปีที่รอคอยมาครับ หนูก็เชื่อว่าทุกคนตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่แล้วก็ถ้าได้รับฟีดแบ็กที่ดีก็น่าจะแบบทำให้พวกเราหายเหนื่อยกันได้เยอะเลย ครับ ประมาณนั้น เรียกได้ว่าทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ ใช่ ทำได้แล้วกันครับ ครับ ผมก็ไม่อยากจะคาดหวังเพื่อกดดันตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็อยากทำให้ดี ดี ที่ ที่ สุ สุ ด ดให้แบบแฟนๆได้ดูกันครับ เป็นเรื่องราวของครู2คนที่เป็นแฟนกันมาครับตั้งแต่เด็กแหละเป็นแฟนกันมาก็คบกันมาแบบปกติครับจนวันหนึ่งตัวผมครับโซล่าประสบอุบัติเหตุค ครั รับบ ทำให้กลับกลายไปเป็นเด็ก7ขวบสลับกันไปวันเว้นวันอะไรอย่างนี้ครับซึ่งแฟนเราเนี่ยไม่ชอบเด็กอยู่แล้ว ใช่ไม่ชอบเลย ก็ต้องทุกคนก็ต้องมาช่วยลุ้นกันครับว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับซึ่งในเรื่องนี้ก็จะมีจุดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดเขาเรียกว่าอะไร จุดอะไร ทศนิยม จุดท็อป ใครแข่ง ไม่ใช่ จุดทศนิยม จุด จุดเปลี่ย ไข่ น ปลา จุด ปม จุดปม โอ้โหไม่น่ากลับไปถามเลย จุดอะไรจุดไข่ปลา ถามว่าจุดอะไรในจุดทศนิยม เป็นปมของตัวละคร เรื่องนี้ใช่ครับ ตัวละครของผมเนี่ยเป็นคนที่อยากเป็นครูมาตั้งแต่แรกครับ เป็นทุนเดิมด้วย คือเป็นครูที่รักเด็กครับ แล้วก็ใจดีกับเด็กใช่ครับ ก็นิสัยโดยรวม ก็ห่างอยู่ครับ ห่างคนละขั้วเลยครับ ใช่ ก็ต้องไปลือฟื้นครับพี่ว่าตอนเด็กๆเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ลืมไปแล้วนานมากๆส่วนใหญ่จะเครียดแล้วก็จะกังวลเกี่ยวกับน้องซันซะส่วนใหญ่ครับผมเพราะว่าโซล่าไม่ค่อยไกลตัวมากแล้วกันครับผมน้องซันก็จะมีความแบบเป็นเด็ก alert ยิ่งเขาเป็นเด็กที่ไม่ค่อยคิดด้วยเป็นเด็กที่แบบอยากทำอะไรทำสงสัยอะไรถามอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องตัดในพาร์ทของความเป็นผู้ใหญ่ออกไปประมาณนึงเลยครับยากครับยากก็ในวันหนึ่งจริง ครับ ๆ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราถ่ายกันไม่ได้ถ่ายเป็นโซล่าทั้งวัน หรือว่าเป็นซันทั้งวันอย่างเงี้ยครับวันหนึ่งเราก็จะสลับกันเป็นโซล่าเป็นซันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็ต้องใช้เวลาจูนส่วนใหญ่หมดวันก็จะหมดแรงครับ ก็จะหมดเลยใช่ครับ เพราะว่าทั้งโซล่าแล้วก็ซันเนี่ยมี energy เยอะทั้งคู่ล้นทั้งคู่ใช่ครับเหนื่อยเอาเรื่องใช่ ใช่ครับ ใช่ ปวดหัวเลยครับก็ตัวละครนี้ก็จริงๆก็เป็นคนไม่ได้ชอบเด็กไม่ได้อินเลยนะแต่ที่มาทำงานตรงนี้เพราะว่าก็ตามแฟนมาครับใช่ครับก็เป็นคาแรคเตอร์ที่จริงๆก็ติดแฟนใส่ใจแฟนแบบรักแฟนแค่คนเดียวเป็นแบบไทยหมาอ้อนอะไรอย่างนี้ใช่ครับพอได้ครับแบบกลางๆเอาแบบขอแบบเด็กไม่วุ่นวายก็จะชอบเลยนะไม่มีเลยพี่ใช่ครับคือตัวละครล้วนๆเลยไม่มีเพิร์ทผสมในเรื่องเนี้ยแบบไม่มีเลยครับแบบมันคนละฝั่งกันแบบมากๆเลยเนี่ยความคิดอะไรเลยหรือว่าอะไรมันแบบคนละแนวกันครับตอนแรกคิดว่าจะชิลอันนี้ตอนแรกคิดว่าจะชิลแต่เรื่องนี้มันก็มีความเครียดเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับมันด้วยคาแรคเตอร์มันต่างกันแบบสุดขั้วเลยแล้วก็เป็นแนวที่เราไม่ได้ถนัดเท่าไหร่เป็นแบบสิ่งที่ไม่ค่อยได้ทำอะไรกันนะฮะ สลับกับที่คิดไว้ทุกอย่างเลยครับพี่ ใช่ครับอย่างคอมเมดี้ในจังหวะอะไรเนี่ยเล่นล้นๆนะครับผมมาติดเล่นเลียวในแบบในอาชีพที่ผมทำมาเลยเนี่ยอันนี้บางอย่างแม่งเล่นคือแบบยากมากในการจังหวะที่ทำยังไงให้ไม่เหมือนในชีวิตประจำวันที่มันเรียวๆ คือมันเป็นอีกช่องหนึ่งแล้วกัน อีกช่อง หนึ่งที่แบบวิธีการเล่นวิธีการพูดอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมัน มันจะฟิกไม่หมด จะ ครับ ใช่มัน มุ จะ มกล้องเลยเนี่ยมันก็จะมีมาร์กหมดปกติผมเป็นคนชอบเล่นอิสระฮะเดินไปเรื่อยๆเลยอันนี้ก็จะยืนเฉยๆนิ่งๆเลยก็จะอึดอัดตัวนับหนึ่งเลยครับใช่ จริงๆในเรื่องนี้ทุกคนนับหนึ่งหมดเลย นับหนึ่งหมดยกเว้นซามิ
จริงฮะ นี่นับเลย นับจาก10ลงมา พอสดชื่นก็นี่แหละค่ะเป็นครูอยู่ในโรงเรียนด้วยกันแล้วก็เป็นรุ่นพี่ของสองคนนี้มาก่อนค่ะแล้วก็จะเห็นพวกเขาความสัมพันธ์ของพวกเขามาโดยตลอดอะไรเงี้ยแต่มาพอเนี่ยเป็นพาร์ททำงานอะไรเงี้ยครูจี้เข้ามาพอดีประจวบกับเกิดปัญหาอะไรต่างๆพวกหนูก็ต้องคอยช่วยแก้ปัญหาให้กับพวกเขาแล้วก็บวกกับแบบทำให้โรงเรียนไปรอดด้วยอะไรเงี้ยจริงๆครูแค่เป็นครูก็ต่างอยู่นะคะเพราะหนูคิดว่าครูไกลตัวหนูมากอย่างหนูแบบเนี่ยจะเล่นเป็นครูยังไงอะแต่ถึงเวลาเห็นบทเห็นอะไรอ๋อครูแบบนี้ได้ค่ะก็ค่อนข้างไม่ได้ไกลตัวอะไรมากหมายถึงบทมันจะประมาณนี้อยู่แล้วก็เกือบค่ะแต่ว่ามันจะมีพาร์ทที่แบบซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยก็มีเข้ามาบ้างอยู่ซึ่งอันนั้นแหละหนูค่อนข้างจะกดดันตรงเวลาซีนอะไรแบบนั้น ครับเครับบทเป็นครูจี้ครับครูจี้เป็นครูพละสอนวิชาพละแล้วก็เป็นเพื่อนกับครูพบเมธตั้งแต่เด็ก ครับ เรียนโรงเรียนเดียวกันครับ ก็เข้ามาปุ๊บก็ได้มารู้จักกับ2คนนี้ครับเพราะอยู่ในโรงเรียนคนนี้ก็เป็นผอ.ส่วนอันนี้ก็รู้จักในฐานะครูแล้วก็รู้ว่าเป็นแฟนของเพื่อนเรา ซึ่งมันก็เจอปัญหาเรื่องนี้ปุ๊บเราในกลุ่มก็พยายามแบบหาวิธีหาโซลูชันเพื่อแบบช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับประมาณนี้ดีปะ ดีบางช่วง เนี่ย พวกพี่ไลฟ์มาตลอดเลยเกี้ยวอ่ะ ทำไมต้องได้ เท่ เล่น ว่ะ หลายเคงงไหมว่า ดี ตัวเอง น้ำมัน อยากรู้หรือเปล่าว่าทำไม ก็ อ เสียว ยู่ดีๆตัวครูโซล่าถึงกลายเป็นเด็ก เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย นี่ถ้าอยากรู้ต้องทำไงพี่ ไปดูไง ก็ไปอ่านนิยาย ไม่ต้องดูหรอกอ่านพอ ไม่บอก ดู ดีก หน่ ว่า อย ครับ ดูหน่อย ให้ไปลุ้นดู EP แรกก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นคนยังไง มันมีความคล้ายมีความไม่คล้ายอะไรเงี้ยก็บางอย่างก็หยิบมาจากชีวิตเราได้ บางอย่างก็ต้องเพิ่มขึ้นมาครับ ใครเล่นไลฟ์ การทำงานเป็นไง ครั้งแรกเลยค่ะ เจอหน้าเฟิร์นครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกเลยค่ะ ในรอบเกือบ10 ปี 10 ปีไงแต่มันก็เหมือนกับกลับมาทำงานใหม่นะ ใช่ค่ะ เออ ก็พวกเราก็เข้ากันได้อย่างรวดเร็วเนาะหมายถึง ใช่ ด้วยความก็มีกันอยู่เท่านี้ด้วยค่ะ ก็ทุกครั้งเวลาไปออกกองก็จะชวนกันกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ครับ พูดคุยพวก ก็ป นี้ กติ ผู้ชายก็ไปคุยเรื่องรถไปลองรถกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม สนุกดี ก็ตามมาด้วยนะ อยากรู้เรื่องไม่เหงาว่ะดิ เหงาเพราะเขาสวยสุดในกองไง โอ้ก็ เขา มี ก็เลยแบบ ผู้หญิงคนเดียว ไปไหนเงี้ยก็ ให้ ต้อง ชมกันปะ ต้องลากมาด้วย สวยที่สุดในกอง ชม โอ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยแซวยินได้เลยค่ะเนี่ย สามีเค อันนี้มันเรื่องอะไรเนี่ย พูดอะไรหน่อย สมิเค เหนื่อยแล้วปฏิเสธแล้วนี่ เอ้ยต่อยอด ก็รอดูครับ ต่อยอด ต่อยอด เพราะว่าในเรื่องเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะ เอ้ย เขิน ชอบ ต่อยอดเราไปต่อยอด เรียกว่าเป็นสไตล์การทำงานของแต่ละทีมที่ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน ใช่ ซึ่งพอได้มาสัมผัสกับทีมนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอีกสไตล์ที่ น่าสนใจ น่าสนใจใช่ครับ แล้วก็สนุกที่ได้เรียนรู้ได้ลองทำอะไรอย่างนี้ค ก็ รับ ท้าทายดีเนาะ ใช่ครับ ผม ใช่ รู้สึกว่าเขาจัดการกองดีมาก ดี หาได้น้อยมากในไทยที่จะจัดการกองได้แบบนี้ อืม แบบทุกอย่างมันเลิกตรงเวลา อยู่ก่อนเวลาด้วยซ้ำ 4 ชั่วโม ก่อน ง เวลาก็บ่อย ก่อนเวลาก็ปล่อยเลยเนี่ยความต้องการของโดมเองก็ชัดมาก อืม คือว่าแบบสมมุติถ้าแบบพอแล้วเราไม่ลากยาวไปแล้ว ใช่ เขาอยู่แล้วเขามีภาพในหัว อันนี้ต้องชมจริง ต้องชมคุณ ใช่ คุณผู้กำกับจริงฮะภาพในหัวเขาชัดเขาละเอียดเขา รู้ว่าต้องการอะไรเลย ใช่ครับ มันก็ดีต่อพวกเราด้วยที่ ดีต่อ ที่ พวก ไม่ เรา เหนื่อยใช่ ใช่ ครับ แล้วก็รวมถึงทีมงานทุกฝ่ายด้วย อืม แล้วก็รู้สึกว่าต้องชมเด็กๆ เด็กๆของเรื่องนี้ เก่งมาก เด็กๆคือแบบโหมหัศจรรย์พี่เป็นเด็กที่แบบเก่งอะ แต่ละคนคาแรคเตอร์คือ ชัด ไม่ แจ๋วอะ ไม่ซ้ำกันเลยอะไรอย่างงี้ครับ ตัวละครทุกตัวในเรื่องเนี้ยผ่านการแคสมาหมดเลยครับ ครับ ใช่ ผมจริงๆผมชอบนะผมรู้สึกว่าเด็กมันไม่อยู่ในกรอบดี ผมรู้สึกว่ามนุษย์แม่งควรแบบมีความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องไปเดินตามแบบใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเด็กยุคนี้มันเริ่มจะไม่ติดความโบราณมา อ่า ความแบบต้องเป็นอยู่ในกรอบในเกณฑ์เลยนะคือเขามันเหมือนชีวิตเขาเป็นผ้าใบอันหนึงที่เขาอยากจะสร้างอะไรลงไปก็ได้เลยนะโดยที่แบบ
สมัยก่อนเนี่ยเราต้องเดินตามๆกันใช่ไหมมนุษย์มีเป็นล้านคนแม่งก็เดินตามล้านคนเลย ยุคนี้เด็กแม่งแบบกระจัดกระจายแบบมีความชอบในสิ่งที่ตัวเองเป็นเลยนะก็เลยเจ๋งว่ะ โต่ง ความสุดโต่งเลยเนี่ยความเป็นเขาเองเลยเนี่ยผมเลยว่าเจ๋งน่าจะมันถ้ามาเกิดดูเนี่ยใช่ไหมผมตอนเด็กๆอยู่กับอากงอาม่าบ่อยแล้วอากงก็จะออกไปข้างนอกเลยเนี่ยจะอยู่กับอาม่าครับแล้วก็เด็กๆเลยเนี่ยแล้วก็ออกมานั่งเล่นกันหน้าบ้านเลยเนี่ยแล้วก็คือประตูทุกบานเนี่ยมันล็อกหมดแต่ออกมาบานนั้นเนี่ยจะไม่ล็อกเพราะว่าอาม่าเปิดไว้แต่บานอื่นเขาจะติดล็อกเป็นคนแก่ก็คือจะล็อกแม่งทั่วบ้านเลยใช่ไหม ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนก็ออกมานั่งเล่นหลังบ้านเนี่ยแต่อากงไม่อยู่นะแม่ก็ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่เลยคนในครอบครัวไม่อยู่เขาแบบไปทำงานกันเลยนะฮะก็จำได้ตอนนั้นน่าจะช่วงเช้าเลยเนี่ยอาม่าก็บอกลื้อเนี่ยอย่าล็อกประตูนะล็อกประตูนี่เข้าไม่ได้นะเอาเป็นเด็กเด็กๆเลยแบบเด็กๆเลย เห็ นะ น ก็ มาชอบล็อกนี่ เปิดพบก็เลยล็อกพบอะก็ล็อกก็คือเข้าไม่ได้แต่กุญแจทุกอย่างก็คืออยู่ในบ้านหมด แล้วคนเขาก็ไม่ได้เอากุญแจออกไปเพราะคิดว่ามีคนอยู่บ้านใช่ไหมคนก็ไม่ได้เอากุญแจอะไรออกไปต้องมานั่งใช้ค้อนทุบกระจกอะ โอ้ เพื่อมุดเข้าไปอะเราก็ แล้วเราก็ไม่เปิดให้เหรอ ไม่ถือว่าเราอะออกมากะมากไง อ๋อ พี่แล้วเราก็กดล็อกไปแล้วก็ปิด โอ้ เลย โหแสบอ่ะ ของผมก็คล้ายๆกับของพี่เพิร์ด เป็นเรื่องคล้ายๆกันเลยของผมเนี่ยตอนเด็กๆแบบเด็กมาก ตอนนั้นน่ะนั่งรถไปกับพ่อกับแม่ครับนั่งไปเที่ยวกันอยู่ที่โหตอนนั้นไปอรัญญประเทศ อะไรเงี้ย อรัญญาก็อยู่สุดขอบประเทศเลยพี่ก็นั่งรถไปเที่ยวกันแล้วตอนนั้นน่ะคือเหมือนพ่อกับแม่เขาจะออกไปซื้ออะไรสักอย่างเนี่ยแหละไปซื้อข้าว ผมก็เลยนั่งรออยู่ในรถ นั่งนานสักพักมันนานเกินไปแล้วขี้เกียจรอเราอยากรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ เราก็เลยเปิดประตูรถแล้วก็เดินออกไปเลยทั้งที่รถมันยังตอนนั้นมันยังสตาร์ทอยู่พี่ก็ออกไปเดินออกไปหาพ่อแม่เสร็จปุ๊บไปเจอหน้าพ่อแม่ปุ๊บพ่อแม่ตกใจใหญ่เลยพี่ตอนนั้นอะคือในรถมันไม่มีคนอยู่ไงรถสตาร์ทอยู่ด้วย พร้อมขับออก พร้อมขับออกก็ตอนนั้นก็ในหัวก็คิดว่าแบบน่าจะมีคนขโมยไปเรียบร้อยแล้วแหละกลับไปถึงรถยังอยู่ยังสตาร์ทอยู่แต่ที่พีคที่สุดเลยคือล็อก เข้ามารถไม่ได้คราวนี้ก็วุ่นวายเลยพี่ ล็อกอะไรเงี้ยล็อกอีกแล้ว วุ่นวายเข้ารถไม่ได้หายต้องตามช่างตามอะไรมา เลยหยิบค้อนมา หยิบค้อนมา ทุบกระจก ไม่ตามคือตัวแถวนั้นมันไม่มีค้อนด้วย ก็เลยต้องถอดเครื่องแล้วก็มุดเข้าไป ถูกต้องแบบมุดเข้าไปอะไรอะ เรียกช่างมาสิโอ้โหแล้วเรียกช่างมาสะเดอกกรไปครับ ของผมเรื่องคล้ายกัน โดนล็อกประตูเหมือนกัน ไม่ใช่ อันนี้เป็นอะไรหน้าต่าง ผมอะมีน้องสาวเราชอบแกล้งน้องวันนั้นไปด้วยความที่เราเป็นคนนครปฐมใช่ไหมแล้วก็ตอนนั้นไปมันเป็นเหมือน ไม่รู้จักกันไหมองค์พระวัดใหญ่ๆแล้วมันจะมีอาหารรอบคราวนี้ช่วงเย็นอ่ะคนก็จะไปกินข้าวกันเยอะเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นศูนย์ไม่ใช่ศูนย์อาหารแต่เป็นแบบร้านอาหารเยอะๆอะนึกออกไหมแล้วก็จะแบบมีรถจอดอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่คนเยอะมากอะคราวนี้เคกับพี่ชายชอบแกล้งน้องสาวว่าเฮ้ยคันนั้นอะรถอากงนึกออกปะ ขึ้นเหรอ ใช่เราบอกว่าเนี่ยต้องไปแล้วน้องมันเด็กเนี่ยก็วิ่งไปเคาะประตูแบบทุบกระจกแล้วส่องใครไว้สุดท้ายเคกับพี่ชายก็หนีแบบแอบอะแล้วน้องก็ไปเปิดประตูอุ๊ยผิดคันปิด ดุเลย วันนี้ส่วนใหญ่จะชอบแกล้งน้องสาวมีแต่ไม่ใช่คันเราด้วย ไม่ใช่รถสีเดียวกันด้วย แต่ไปบอก เอ้าแล้วไม่ ด้วยความ เชื่อ ที่น้องเด็กไง ของหนูถ้าเป็นเรื่องแบบแสบๆก็กับเพื่อนค่ะตอนเด็กๆเลยแล้วแบบเล่นซาลอนทำผมกันเถอะเธออะไรอย่างงี้ชี้กับผมยาวๆสลวยอะไรเงี้ยหนูตัดสั้นเลยสวยมากเธอโดนแม่ตีแต่ผมเพื่อนดิ เพื่อนก็เลยหยิบค้อนมาไปนะ ทุบหัวเราอะไรแบบนั้นเป็นแบบเด็กแสบๆแต่ว่าแบบไม่ได้ตั้งใจนะแล้วก็คิดว่าอยากทำให้เพื่อเปลี่ยนลุคเหรือมั้งเท่านั้น แล้วมีช่วงนี้มีฟิลอยากเปลี่ยนลุคไหม เป็นกรรมมาเหรอ ดีไหมล่ะตัดเลย ไม่เอาอ่ะ เอาทรงไหนให้เลือก โอ้ทรงเดียวกันเลยนะ ความอบอุ่นแล้วกันครับความแบบฟีลกู๊ดแล้วก็การเล่าเรื่องที่ไม่เหมือนเรื่องอื่นนะมันคือเล่าจากหลังชีวิต
ในซีรีส์ที่จบไปแล้วปัญหาที่เราต้องเจอกันทั้ง4ตัวละครเลยนะ ใช่ ครับ ครับ เพราะเขาเป็นแฟนกันมาตั้งแต่แรกนะคะแล้วก็เหมือนเล่าว่าแบบหลังจากนั้นพาร์ทชีวิตเนาะ เป็นยังไงหลังจากจบบริบูรณ์จากเรื่องอื่นเลยนะถ้าเป็นฟิลนั้นการเนี่ยเรื่องนี้มันจะมาเริ่มหลังจากคำว่าจบบริบูรณ์จากซีรีส์ทั่วไปเลยเนี่ย ได้รับความเป็นมนุษย์อะไรกันครับผมความมวลที่ ภาคก่อน ที่เวลาทุกคนมาดูเรื่องเนี้ยทุกคนจะต้องคิดถึงครับ ครับ อดีตที่เคยเจอมาอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่อยู่โรงเรียน ตอนมีแก๊งเพื่อนสมัยมัธยมอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้เห็น2คนนี้ในบริบทหรือว่าคาแรคเตอร์ใหม่ๆที่คนแบบอยากดูแล้วก็อยากเห็นอะไรอย่าง โอ้ เงี้ ย ย เคก็ด้วยนะ เอ้ย พูดไกลแล้วส่งสายตายิ้มหวานแล้วเนี่ยตายบ้าตาย ไม่ได้ไม่ได้ นั่นแหละก็คือได้เห็นแบบสีสันหลายๆอย่างของทั้งเรื่องแล้วก็ตัวละครของเราด้วยประมาณนี้อ่ะต่อเลย อะไรวะอ๋อเป็นแฟนได้อะไร หนูว่าได้แบบว่าเหนื่อยๆอ่ะถอดสมองมาดูซีรีส์เรื่องนี้มันก็น่าจะได้แบบความได้รอยยิ้ม ดูปุ๊บต้องเอาสมองกลับมาใส่ใหม่เลย ดูเสร็จแล้วค่อยเอากลับมาใส่แต่ว่าตอนดูถอดไปได้เลยเพราะว่าหนูว่ามันเป็นมวลความแบบน่ารักแต่ว่าก็จะแฝงอะไรอยู่ในนั้น แฝง ต้องแบบให้ทุกคนลองติดตามดูว่าแบบแต่ละคนจะได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้มันค่อนข้างหลากหลาย ประสบการณ์แล้วกันครับได้ประสบการณ์มากขึ้นอะไรเนี่ยได้การทำงานที่แบบใหม่ แล้วก็น่าจะประสบการณ์ที่ได้เอาไปน่าจะไปต่อยอดแบบการแสดงได้เนี่ยครับ ผมได้มิตรภาพเหมือนกันพี่เรื่องนี้ทำให้แบบสนิทกับหลายคนเพิ่มมากขึ้นหลายๆคนครับอย่างพี่เพิร์ดอย่างเงี้ยก็จากตอนแรกไม่เท่านี้แล้วกัน แค่นี้นะ อันนี้หนักเลย แต่ตอนนี้โอ้โห สนิทกัน โอ้โหสนิทกันแบบหนักอะ พี่เคพี่แซมมี่อย่างเงี้ยพี่แซมนี่ก็อยู่ด้วยกันมานานแต่ไม่เคยร่วมงานกันเลย ก็มาร่วมงานครั้งแรกก็ เอาอีกไหม เอาอีก ไม่ ปะ เอาแล้ว ยำยิงเลยดีกว่า นี่ค่ะมิตรภาพที่น้องหมายถึง เพราะว่าหลายคนสนิทเพิ่มหลายคน หลายคนสนิทเพิ่ม เจมส์โฟร์เป็นไงบ้างเจมส์โฟร์ เฮ้ยเจมส์โฟนนี่ดี สนิทเลย ไม่ได้เล่นเรื่องนี้ แต่ไม่ได้เกี่ยวปอนพัวปอนพัว โอ้สนิทเลยไม่ได้เล่น ไม่มีอย่างพี่เคอย่างเงี้ยได้อะไรจากเรื่องนี้หนูว่านั่นแหละค่ะมิตรภาพแล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องๆอีกครั้งในแบบที่หนูรู้จักมาแล้วก็อย่างเคงได้ร่วมงานครั้งแรกก็แบบกลายเป็นว่าทุกคนน่ารักดีขอถอนคำพูดได้ไหมคะ ทุกคนแบบว่าน่ารักแล้วเวลามาถ่ายมันก็แบบหนูก็สนุกนะเอนจอยแม้ว่าบางทีตัวเนื้องานอาจจะแบบมีวันที่เหนื่อยมีวันที่อะไรบ้างเพราะว่าพวกเราอยู่กัน4คนบางทีมันก็รับบทหนักกันอยู่ยิ่ง2คนนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงนี่รับบทเป็น2ตัวค่ะ2คาแรคเตอร์อีกอะไรเงี้ยก็แบบด้วยความพอมันเหนื่อยอะไรมาอยู่ด้วยกันมันก็แบบก็แฮปปี้ค่ะทีมงานก็น่ารัก ผมได้รู้ว่า เดี๋ยวนี้ได้เป็นครูแล้ว เงย ขยับบทบาท จากพาร์ทนักเรียนไปเป็นมหาลัยนะ ฉันผอ เดี๋ยวนี้เป็นครูแล้ว ดูแล้ว ก็สนุกดีครับอะไรใหม่ๆที่แบบหลุดพ้นจากไม่ใช่หลุดพ้นเขาเรียกว่าหลุดมาจากแบบพาร์ทที่อยู่ในโรงเรียนหรือว่าแบบเป็นนักเรียนอะไรเงี้ยก็เริ่มเป็นพาร์ทที่แบบโตขึ้นมันก็สนุกขึ้น กระโดดไปเป็นครูให้ทีนี้ ต่อไปเป็นพ่อละ แล้วก็เรื่องหน้า ใจเย็น ฝากติดตามซีรีส์รักครูเท่าโลกเลยนะครับ Love You Teacher นะฮะทุกวันเสาร์เวลา 20:30 นะครับทางช่อง GMM25 นะครับและย้อนหลังได้ที่ แอปวันดีที่เดียวนะครับผมเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ